อันนี้มีอยู่ก็ลูชาง่ายเพชรดูสเลยที่นั่งดูต่อลูชาก็ก็นึงเรื่องพันก็ล้มไม่งูเพอินเจชาดูต่อเรื่องก็นึงเรื่องภาษาเรื่องต่อหน้าอีงูเพก็มีเดี๋ยววิดีโอ editing ก็เลยมาที่นั่ง edit ตัววิดีโอก็นึงเรื่องวิดีโอพันเรื่องงูเพอินเจชา edit ตัวเรื่องวันดำยศตาลามง่าชาวิดีโอก็ครักยังไงดรัมครักวิดีโอเป็นลูนันเนี่ยโอเคเดี๋ยวนี้น่าประทับในวิดีโอ editing เว็บพาจีก็นางไงยงเดี๋ยวเสียงอ่างตัวใส่เรื่องจ่อที่นั่งก็ในวิดีโอ editing เพมีล้มไม่มีอะไรมีล้มไม่มีอะไรกลัวตัวมีอะไรกลัวตัวมีอะไรยังไงสุดนั้นมันได้ลำยันนี่เพมันได้ล่าเรื่องก็ที่นั่งเนี่ยเสียงอ่างกับมูลนิธิสมรามี accusation ลูนาเร่ช่องนั้นกูน่ะวิดีโอง่ายบินได้ลูนามจู่อันนี้ถ้าไล่ดีไรลำยันมันสมง่ายงูน่ะ content creator นี่ล้มลงก็มันสัตตามาลำยันสมก็พาบนี่เรื่องงูเพช่องแต่อยู่โอเคลำยันง่ายถ้าว่า scripting เร่ในภาษาที่นั่งก็ได้วิดีโอแต่ว่าส่วนน่ะกาสีนี่เพรัชนีสมเรื่องกลัวลานาเมก็จะขัดได้ไม่ใช่เร่งูน่ะลำยันละครน่ะ shooting แต่ลำยันมันสมน่ะ editing น้ำจู่ก็นึงเร่ไอเดียนี่เทกลัวน่ะงูเพก็จะขัดได้ไม่ใช่เร่ลำยันละครถ้าก็ shooting เร่ shooting งูเลยที่นั่งก็จะขัดได้ใส่ script เร่ในสมเรื่องส่วนจะขาน้ำเมใน camera เท recording ไลฟ์ไม่ใช่เร่ลำยันมันสมถ้าจอมก็ในที่นั่งลำยันละครเลยนะ shooting งูเลยใน record ลาได้ใส่ raw video นี่เพใน video editing software ถ้าบางน้ำเมใน video นี่เพคัดใจใน sound นี่เพ design กลอย color grading กลอยไม่ใช่เร่โอเคในลำยันมันสมเพสมเรื่องมันแต่ละใช้ไงยังก็ใน video game พันกันเรื่องนี้ง่ายงูเทเสียงน้าไปไม่ได้อยู่อายาสุมันนั่นลำยันนี่ก็ใน video game พันไกลลงง่ายก็นะ generate คุณนะอาแค่กันละครเวชาสุนทรมันอะไรแต่มาละง่าย education ใน video ในกระบอกบ้าอันพูดชาบิโนในกระบอกจีนไกลลงง่ายแต่อันใน social media จะได้ล้มมวย education ใน video นี่ก็ใน tutorial video เท presentation video นี่เลย tutorial video งูก็ในอันใน skill ง่ายมีเพในตัดตัวส่วนช่างลังด้านในเพสุนเลย presentation video งูเป็นอย่างจมก็ยังไงส่วนในน้ำเมใน camera ช่องก็ซิมเลยตรงน้ำเมลำยังง่ายมีเพส่วนช่างลังด้านในเพสุนเลยแต่มาละของ cinematic video งูเทเสียงนะอันใน social media จะได้ล้มมวยนี่ก็ daily vlog video นี่เลยนะ travel video นี่เลยนะใน documentary video เทใน short film video นี่เลยนะแต่ยังใน education ใน video พันธะนะ presentation video เทใน cinematic video พันธะนะใน daily vlog video เพชิงโดอยู่วิดีโอง่ายบินได้รู้นำตัวลำยันมาสมในดีรางงูสุนดาเทมเรนใน presentation video เท daily vlog video ง่ายบินได้รู้นำตัวมาลำยันมาสมในดีไรแล้วที่มันใน presentation video ง่ายบินได้รู้นำตัวนั่นมันง่ายมาสาเรนใน scripting กลอชเลยสมรามีกุญแจได้ที่ไม่เหมือนกับมีใน daily vlog video นำตัวก็ scripting ก็แต่ละกุญแจได้อามจงอย่าง presentation video เกิดเลยก็ที่นั่งสุนดาลำยันนี่เป็นสมเรื่อง research กลอนะสมเรื่องการจัดการที่ไม่เหมือนใน daily vlog video เกิดเลยจอมก็ในลำยันละครนั้นใน shooting งูเลยเช่ในภาษาธรรมชาตินั้นไม่สุนได้ภาษาเรียมโจก็ใน script ใน detail การที่ไม่เหมือนรามโจเรียก็มีเดี๋ยวไปยังก็ใน presentation video เกิดเลยที่นั่งก็ยานาโซนใน camera ช่องก็จะตรงหน้ากาสการภาษาเรียที่ไม่เหมือนใน daily vlog video เกิดเลยก็ใน camera ช่องก็ซิมเลยนะตรงตัวเทียมไม่ใช่ที่นั่งก็ในชมูใน camera angle ล้อนี่เทเกิดภาษาเรียไม่ใช่โอเคในดราม่าเจน่าใช่ไงยังก็ที่นั่งคุณน้าเมย์ก็ใน video พันเทใน social media จะได้ท่องดุมอยู่เองเว้ยเทเสียงน่าก็ที่นั่งอะไรตาก็ได้ใช่แต่ยังง่ายมีจงก็ง่ายบุ้งไอ้ video พันนี่ก็บุ้งไอ้ personal brand นี่เพ่ก็กับชงในงูเพ่จงก็ไม่จริงได้เลยเรื่องพังน้ำ video ท่าเชื่อไปคลุมก็ยงเพ่สกัมน่าใช่